เล่ห์จราชนตอนที่22คุณดูสิ เข็มกลัดนี้ไงคะ ตอนที่คุณกลับมารถลากนั่นเป็นของบริษัทไหนคุณยังจำได้ไหม ฉันจำไม่ได้แล้ว เธอไปหาเพื่อนนักเรียนและอาจารย์ชุดที่มีหลานเรียนโรงเรียนพยาบาลมาเอารูปของเธอไปเปรียบเทียบดูว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่าถ้าหากใช่ก็สืบจากต้นตอดูว่าเธอเคยผ่านอะไรมาเป็นพิเศษหรือว่าได้ติดต่อกับใครเป็นพิเศษไหมสรุปยิ่งละเอียดยิ่งดีคุณสงสัยว่าเธอคือฆาตกรผู้หญิงคนนี้ทำให้ฉันไม่สบายใจมาตลอดหลังจากเกิดเรื่องครั้งนี้ก็ยิ่งยืนยันความสงสัยของฉันผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่แค่พยาบาลแน่นอน เข้าใจแล้วค่ะดังนั้นคุณถึงได้แอบฟังโทรศัพท์เขาและยังส่งคนไปเฝ้าดูแถวบ้านเขาพารถลากตอนที่มีหลานนั่งกลับมาที่โรงพยาบาลแล้วพาคนลากรถกลับไปก่อนที่ฉันจะเจอเขาห้ามให้ใครพบเขาได้ค่ะครอบครัวของหนิวหงย้ายออกไปกลางดึกของในบ้านก็ไม่ได้เก็บอีกอย่างไม่ได้บอกใครเลยผิดปกติมากจริงๆคุณดูอันนี้ผมให้หลี่เหลียงติดตามและตรวจสอบผู้ปฏิบัติงานระดับแผนกอย่างสม่ำเสมอและนี่คือแผนงานการเฝ้าดูตามปกติที่ผมไม่ได้บอกคุณดูรูปพวกนี้ผมไม่ได้ให้หลี่เหลียงถ่ายรูปพวกนี้นะแล้วเขาก็ไม่ใช่คนถ่ายกฎของการเขียนตัวอักษรจีนคือเน้นที่การขีดเส้นตัวอักษรจีนที่มีการขีดเขียนแต่ละตัวอักษรแต่ละคนเขียนไม่เหมือนกันนี่ทำให้เกิดการตรวจสอบลายมือรูปก็เหมือนกันรูปที่ถ่ายด้วยคนละคนรูปแบบของเขาจะไม่เหมือนกันคุณดูรูปนี้สิใบนี้หลี่เหลียงเป็นคนถ่ายแต่คุณดูรูปนี้อีกถ้าคุณเปรียบเทียบอย่างละเอียดคุณจะพบว่านี่เป็นรูปถ่ายที่ถ่ายด้วยคนที่ต่างกันก็จริงรูปที่ถ่ายออกมาโดยสายลับมืออาชีพในสาขาจะไม่เหมือนกับคนทั่วไปดูเหมือนนายกับหงเซินจะคิดเหมือนกันแล้วถ้ารูปถ่ายนั้นที่เขาหาเจอก่อนหน้านี้ไม่ได้ถูกทำลายไม่แน่เราอาจจะได้เบาะแสเพิ่มขึ้นถึงแม้ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าคนนั้นเป็นใครแต่ผมเชื่อว่าขอแค่ตรวจสอบต่อไปเขาจะต้องเผยพิรุธออกมาแน่รูปสุดท้ายของหงเซินคนที่เข้าไปติดต่อคือใครนอกจากคุณก็คือผมแล้วก็หัวหน้าแผนกอีก3 คนดูเหมือนว่าหนอนบ่อนไส้จะยังอยู่ในพวกเราไม่เลวคนพวกนี้ล้วนมีความสามารถซีเหวินจื้อหนีไปรวมถึงเรื่องต่อจากนี้พวกเขาจะต้องเกี่ยวข้องกันไม่มากก็น้อยนายเอียงไปทางใครเหมือนลิงหานไหมตอนนี้ผมไม่มีแนวโน้มอะไรอีกอย่างจะเหมือนไม่สำคัญแต่ที่สำคัญคือหลักฐานที่แน่นอนช่วงนี้ลิงหานมาทำงานด้วยความรุนแรงผมมีอคติกับเขาแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นหนอนบ่อนไส้อีกอย่างผมเชื่อว่าการสร้างความขัดแย้งให้กับพวกเราก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งของหนอนบ่อนไส้เราจูช่วงเวลาสำคัญนายก็ยังฉลาดถึงแม้หลิงหานจะฉลาดแต่ยังทำงานได้ไม่นิ่งพอเราจูเรื่องครั้งนี้ทำให้นายน้อยใจแล้วนะหัวหน้าก็พูดเกินไปแล้วพวกเราต่างก็มีเรื่องไม่สบายใจถ้าเกิดเราใส่ใจทุกอย่างแล้วก็งั้นก็ไม่ต้องทำงานกันแล้วสมแล้วที่เป็นรองหัวหน้ามีอุดมการณ์เชียวเป็นอะไรไปหัวหน้าสายของอินหงเซินที่อยู่เซี่ยงไฮ้คุณคิดจะใช้ประโยชน์จากเขาไหมทำให้สถานการณ์วุ่นวายไปไม่ได้ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในแผนของหนอนบ่อนไส้เพราะว่าเรื่องทั้งหมดยิ่งดูยิ่งสับสนคุณก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าใครเป็นหนอนบ่อนไส้ได้ยังมีอีกสถานการณ์หนึ่งที่สามารถระบุตัวตนของหนอนบ่อนไส้ได้เขาจะต้องสนใจสายลับของอินหงเซินแน่นอนนายได้เตือนฉันเรื่องหนึ่งเลยนายดูสิคนคนนั้นไม่พูดความจริงฉันจะต้องสอบสวนอีกแน่ไปเถอะไม่ว่าเรื่องนี้คุณนายรองจะให้คนอื่นทำหรือเปล่าครั้งนี้เซียวเหยาจุยก็กลับตัวไม่ได้คุณคิดดูนะคนที่ตายคือคุณนายใหญ่อุ๋นทั้งยังตายอย่างอนาถขนาดนี้นักเรียนหลายคนของนายท่านอุ๋นจะปล่อยให้เรื่องเป็นแบบนี้เหรอผมว่านะเซียวเหยาจุยไม่ตายก็ต้องโดนถลกหนังยังไงก็ต้องมีเป้าให้พวกหัวหน้าระบายอารมณ์บ้างสิ
ใช่ อย่างน้อยก่อนที่เรื่องนี้จะชัดเจน เซียวเหยาจีก็เปิดกิจการไม่ได้แล้ว แล้วก็พวกคนที่ทำการค้ากับไปชิ่งขุย ไม่แน่ว่าอาจจะซวยไปด้วย แก๊งตระกูลไปกับเซียวเหยาจี ตอนนี้จะกลายเป็นอดีตแล้ว ใช่แล้ว เอ๊ะหัวหน้าถัง ผมยังมีธุระ คุณทำงานเถอะ อ๋อ หัวหน้าถัง พี่เขยค่ะ เรื่องนี้ฉันไม่ได้ทำจริง ๆ ฉันขอสาบานนะ ฉันก็อยากปกป้องเธอนะ แต่คดีนี้ฉันไม่ได้เป็นคนรับผิดชอบ ฉันเข้าไป ถ้าคุ ยุ่ ณ ง อยาก ไม่ ช่ว ได้ ยจริงๆ ยังไงก็ช่วยได้ พี่เขย พี่เขยค่ะ ตอนนี้เราลงเรือลำเดียวกันแล้ว ถ้าฉันล้มลง ก็ไม่เป็นผลดีกับคุณนะ พูดแบบนี้หมายความว่าไง ใครลงเรือลำเดียวกับเธอ ฉันหมายถึง หัวหน้าครับ อธิบดีเรียกหาคุณมันจะมีเรื่องด่วน คุณรีบไปเถอะครับ ได้ เอ็ดนี่ ฉันมีธุระแล้วค่อยคุยกันนะ พี่เขย ผมว่านะเซียวเหยาจุยไม่ตาย ก็ต้องโดนถลกหนัง ใช่ อย่างน้อยก่อนที่เรื่องนี้จะชัดเจน เซียวเหยาจีก็เปิดกิจการไม่ได้แล้ว แล้วก็พวกคนที่ทำการค้ากับไปชิ่งขุย ไม่แน่ว่าอาจจะซวยไปด้วย พี่คะ ทำไมเธอมาตอนนี้ล่ะ อยู่คนเดียวแล้วคิดมากใช่ไหม มารีบเข้าบ้านเถอะ มารีบนั่งสิ ยืนอยู่ทำไม แม่เท่าได้เวลากินยาแล้วใช่ไหม ไม่เป็นไร ยังต้องตากอีกครึ่งชั่วโมง มาดื่มน้ำ นี่ทำไมสีหน้าดูแย่ขนาดนี้ คุณนายใหญ่หยินถูกวางยาพิษ หน่วยข่าวกรองสงสัยว่าฉันเป็นคนทำพวกเขาจะปิดเซียวเหยาจีแล้ว ความทุ่มเททั้งชีวิตของพ่อเราก็สูญเปล่า พี่คะ ฉันสาบานกับพี่ได้ ฉันไม่ได้ทำจริงๆอะ ใครมาใจร้ายได้ขนาดนี้ คุณนายใหญ่เวียนเป็นคนดีขนาดนั้นน่ะสารเลวที่วางยาพิษนั่น จะต้องได้รับผลกรรมแน่ จินกุ้ยเธอใจเย็นก่อน รอเหล่าทั้งกลับมาฉันจะหาวิธีให้เขาช่วยเธอเธอวางใจเถอะ เรื่องนี้เธอไม่ได้ทำสักหน่อย ใครมาสืบก็ไม่กลัว พี่คะ เรื่องนี้หัวหน้าถังต้องรับผิดชอบกับฉันนะ เธอดูเธอพูดเข้าสิ เธอเจอปัญหาเหล่าถังมาช่วย ก็เพราะเห็นแก่ความสัมพันธ์ของเราสองพี่น้อง แต่ให้เขารับผิดชอบด้วยกัน พูดแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่า เท่าแก่เบื้องหลังร้านยาของเหล่าจางคือฉัน อะไรนะ พวกเธอร่วมมือกันแสดงละครหลอกฉันเหรอ งั้นเรื่องคราวก่อน เธอวางกับดักแล้วตั้งใจหลอกฉันใช่ไหมฮะ ใช่ จินกุ้ยเธอยังเป็นคนอยู่หรือเปล่า แม้แต่ฉันเธอก็หลอกเหรอ จะบอกความจริงให้ฟัง เอกสารที่พี่เซ็นชื่อ ฉันวางอุบายไว้ล่วงหน้า ที่พี่ร่วมหุ้นไม่ใช่ร้านยาเหล่าจัง แต่เป็นเซียวเหยาจี ทำไมเธอต้องทำแบบนี้ ก็เพื่อจับจุดอ่อนของหัวหน้าถัง ใช้รักษาชีวิตในเวลาสำคัญฮะพี่ดูสิ ตอนนี้ก็ได้ใช้แล้วไม่ใช่เหรอ เธอมันบ้า เราถังไม่ได้ล่วงเกินเธอสักหน่อย นี่เธอจะเอาชีวิตเขาเหรอ เมืองยิง เกิดเรื่องอะไรขึ้น ไม่มีอะไรค่ะ พี่สะพ้ยพี่มาหาผมเหรอ มีเรื่องอะไรอะ เสี่ยวหวง ฉันถามนายเรื่องหนึ่งสิ เซียวเหยาจีจะโชคร้ายแล้วใช่ไหม เอ้ยกลับตัวไม่ได้แล้ว พี่สะพ้ยผมรู้ความสัมพันธ์ของพี่กับคุณนายจินเนี่ยแต่ผมขอเตือนพี่นะ ห้ามยุ่งเรื่องนี้เด็ดขาด ใครยุ่งคนนั้นก็ซวยอะ ฉางซาของเรา มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนหนึ่ง เป็นคนขายชาติที่เซี่ยงไฮ้ใช่ไหม เรื่องนี้พี่ห้ามพูดเด็ดขาด หน่วยข่าวก็กำลังตรวจสอบอยู่ เรื่องนี้ก็เกี่ยวข้องกับเซียวเหยาจี คนที่เคยติดต่อกับเซียวเหยาจี ตอนนี้ก็หลบกันหมดแล้ว กลัวว่าจะถูกลากไปด้วย จินกุ้ย ถ้าจินกุ้ยจะไปมอบตัว
เขาจะปกป้องเซียวเหยาจุยได้ไหม งั้นก็ต้องดูว่าเขาจะพูดข้อมูลอะไรบ้าง พี่ว่าถ้ามีข้อมูลสำคัญเนี่ยอย่าว่าแต่ปกป้องซีเหยาจีเลย ไม่แน่นะ ต่อไปจะได้ทำธุรกิจใหญ่หาเงินได้เยอะ และอะไรถึงจะเรียกว่าข้อมูลสำคัญ อย่างเช่น ใครเป็นคนปล่อยหัวหน้าคนนั้นไปพี่สะพ้ยพี่ไม่เป็นไรใช่ไหม พี่เข้าไปดื่มน้ำข้างในไหมครับ ฉันไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไร เอ๊ะ จริงสิ คือว่าเรื่องที่ฉันมาหานายห้ามบอกเราทางเด็ดขาดนะ อย่าบอกเขาเด็ดขาด ได้ครับ ดีแล้ว คุณโดเอชิโกะอารมณ์ของวินหงฉีไม่ใช่เรื่องที่เธอต้องสนใจ สิ่งที่เธอต้องทำตอนนี้ คือแสดงบทบาทมีหลานให้ดี เขาเสียใจได้ แต่เธอห้ามเสียใจ คุณชายใหญ่คุณชายรองคุณหมีหลานมาแล้วค่ะ ในสายตาของอินหงเซินมีเจตนาร้ายนิดหน่อย เขาสังเกตเห็นอะไรหรือเปล่า จำไว้เธอคือมีหลาน ฉากในวันนี้ จะต้องแสดงต่อไป หงเซิน เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น มีหลานเป็นคนทำ มีหลานเป็นคนทำเหรอ คุณย่าน่าจะบังเอิญพบพิรุธของมีหลานเข้า ถึงถูกเขาฆ่าปิดปาก คิดไม่ถึงจริงๆ มีหลานคนนี้ จะเป็นสายลับญี่ปุ่น อาหยาง คุณไม่รู้อะไร ตอนที่ผมกลับบ้านมาเจอคุณย่า มีช่วงเวลาหนึ่ง ที่ผมเกิดความสงสัยในตัวเอง ผมสงสัยว่า ผมไม่มีความสามารถที่จะต่อกรกับคุณอูได้ ผมไม่แน่ใจว่าจะสามารถทำภารกิจพ่อได้ไหม ผมรู้สึกว่าผมทำจนเละเทะไปหมด สถานการณ์ในวันนี้ ผมเป็นคนสร้างมันขึ้นมากับมือ หงเซิน นายต้องไม่สงสัย ตอนนี้นายเป็นนักรบที่โดดเด่นมากๆคนหนึ่งแล้ว ความใจเย็นและความอดทนที่นายขาดไปเมื่อก่อน ตอนนี้มีพร้อมแล้ว
และที่สำคัญกว่านั้น คือตอนนี้นายมองสถานการณ์โดยรวม ต่อหน้าสงครามต่อต้านญี่ปุ่น นายปล่อยวางความแค้นส่วนตัวได้แล้ว ดังนั้นฉันเชื่อว่า นายจะต้องทำภารกิจที่ยังไม่สำเร็จของมู่จือให้สำเร็จด้วยดีแน่ ถ้าตอนนี้มู่จือยังอยู่ ได้เห็นการเติบโตของนายในตอนนี้ จะต้องปลื้มใจมากแน่ๆ ถ้าผมรู้เร็วกว่านี้ว่ามีหลานผิดปกติแล้วก็ คุณย่าก็คงไม่เป็นอะไร ต้องโทษผม หงเซิน ความเจ็บปวดและการโทษตัวเองของนาย ฉันก็รู้สึกเหมือนกัน เพราะความเจ็บปวดแบบเดียวกัน ฉันก็มี ป้าสะใภ้อุ๋นเป็นผู้อาวุโส ที่น่านับถือมากๆ ในระหว่างที่ฉันเติบโต เขาให้ความอบอุ่นและความช่วยเหลือกับฉันมากมาย ก่อนมู่จือจะตายก็ฝากฝังให้ฉันดูแลป้าสะใภ้ให้ดี ฉันทำไม่ได้ ฉันทำผิดต่อมู่จือ และยิ่งทำผิดต่อป้าสะใภ้ คุณอาหยาง คุณไม่ต้องโทษตัวเองแล้ว ผมรู้ว่าคุณพยายามเต็มที่แล้ว ประโยคนี้ พวกเราควรให้กันและกันนะ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่พวกเราจะโทษตัวเอง ดูจากสถานการณ์ที่พวกเราเข้าใจในตอนนี้ มีหลานมีความเป็นไปได้มากว่าจะเป็นกุยเชอร์ดังนั้นตอนนี้นายยังไม่แตะต้องเขาถูกแล้ว เพราะว่าเขาอาจจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่นายจะหาคุณอู๋เจอ แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่ฉันไม่สบายใจปาเกิดขโมยข่าวกรองของคนญี่ปุ่นแต่ลูกสาวของเขากลับเป็นสายลับญี่ปุ่น นี่มันแปลกเกินไปแล้ว คุณอาหยาง ที่จริงมีเรื่องหนึ่งที่ผมคิดมาตลอด ผมกำลังคิดว่าทำไมพ่อผมต้องทุ่มเทชีวิต เพื่อเผยแพร่ข่าวนี้ออกไป ข่าวนี้คืออะไรกันแน่เขากำลังสงสัยอะไรอยู่ หงเซิน นายฉลาดมากจริงๆ ฉันดีใจแทนมู่จือด้วย แต่ว่า เรื่องนี้พวกเราเริ่มตรวจสอบแล้ว นายควรจะย้ายความสนใจ ไปอีกด้านหนึ่งนะ มีหลานต่างหากที่เป็นทิศทางสำคัญของงานนายในอนาคต เข้าใจครับ อาหยาง ผมหวังว่า จะได้เข้าร่วมองค์กรพรรคอย่างเป็นทางการ นายเดาได้แล้วเหรอ ที่จริงผมคาดเดาแบบนี้มาตลอด พ่อผมเป็นคนที่ผมนับถือมาตลอด ผมเชื่อว่าศรัทธาที่เขาเลือก และปฏิบัติตามอย่างแน่วแน่ จะต้องถูกต้องที่สุดแน่นอน อาหยาง ผมมีสิทธิ์เป็นสมาชิกขององค์กรพรรคไหมครับ แน่นอน เมื่อกี้ฉันพูดไปแล้ว ตอนนี้นายเป็นนักรบที่โดดเด่นมากๆคนหนึ่งแล้ว ฉันเอง จะเป็นคนแนะนำให้นายเข้าร่วมพรรค พวกเราจะยื่นคำร้องกับองค์กรพรรคอย่างเป็นทางการ แต่ว่าหงเสินนายต้องรู้ไว้นะ พรรคของเรามีวินัยที่เข้มงวดมาก นับตั้งแต่ตอนนี้ไป นายต้องใช้มาตรฐานที่สูงขึ้นมาเข้มงวดกับตัวเอง เชื่อฟังคำสั่งของพรรคทุกอย่าง ห้ามไร้องค์กรไร้วินัยเด็ดขาด เข้าใจไหม ผมเข้าใจครับ แต่ว่าตอนนี้ยังมีอีกปัญหาหนึ่ง ปัญหาอะไรครับ เรื่องของหมีหลาน จะปิดพี่ชายนายไว้ไม่ได้ นี่ก็ดึกแล้ว ฉันกลับก่อนนะคะ
คุณดูแลตัวเองให้ดีๆด้วย อย่าให้ตัวเองล้มเด็ดขาด ฉันคิดว่าคุณย่าจะต้องหวังให้คุณมีชีวิตที่ดี เสี่ยวเตาไปส่งหมีหลานหน่อย คุณมีหลาน จิงอุย คะ เธอไปทำอาหารเถอะ ได้ค่ะ เสี่ยวฉี นายลุกขึ้น ฉันมีเรื่องสำคัญ ที่จะพูดกับนาย พี่ลุกขึ้นเถอะ หยาง มีอะไรเหรอครับ เสี่ยวฉี ตัวตนของหมีหลาน ไม่ได้ธรรมดาขนาดนั้น หยาง หมายความว่าไงครับ เป็นไปได้มากว่าเขา จะเป็นฆาตกรที่ฆ่าคุณย่าของนาย อย่างคุณเข้าใจผิดแล้ว มีหลานเขาไร้เดียงสามาก ไม่มีทางเป็นมีหลาน เขาขี้กลัวมาก เขาทำเรื่องแบบนี้ไม่ได้หรอก เป็นคนของตระกูลไป จิงอีบอกผมหมดแล้ว คุณนายรองอยากได้ผมเป็นพวก คุณย่าปฏิเสธ ดังนั้นเขาจึงโกรธเรื่องที่เซียวเหยาจุยของพวกเขาถูกยึด ดังนั้นเขาจึงใช้วิธีนี้ ดังนั้นเขา น ถึ อง กจากคุณนายเจนอยากจะสู้ให้ถึงที่สุด ไม่งั้นเขาก็คงไม่กล้าลงมือกับคุณย่า ซูเซนคุณนายรองเขาตื่นตระหนกนะ เขาเลยใช้วิธีอันตราย เขาอาจจะทำแบบนี้ก็ได้ ผู้คุ้มกันของคุณนายจิน ถูกฆ่าปิดปากไปแล้ว เป็นไปไม่ได้ เป็นพี่ไม่ได้ ผมรู้ว่าพี่รับไม่ได้ แต่ผมกับอาหยางจะหลอกพี่ทำไม เข้าใจผิดแล้ว เข้าใจผิดแล้ว พวกนายต้องเข้าใจผิดแน่ๆเข้าใจผิดแล้ว พี่เป็นญาติเพียงคนเดียวของผม และผมก็ไม่อยากเห็นพี่เจ็บ ผมไม่มีทางโกหกพี่แน่ผมก็อยากให้ทั้งหมดนี่ไม่ใช่เรื่องจริง มีหลักฐานไหม นี่คือภาพที่คุณย่าปักก่อนที่จะถูกฆ่า สิ่งสำคัญคือความสัมพันธ์ทางสังคมของหมีหลาน คนที่น่าสงสัยคือคนที่เคยติดต่อกับเขา รวมถึงถูกยกย่องให้ก่อกบฏเมื่อไหร่ พยายามหาข้อมูลให้ละเอียดด้วยจำไว้ว่าถ้ามีรายละเอียดที่เกี่ยวข้องมาเป็นหลักฐานประกอบได้ แบบนั้นจะดีที่สุด ได้ ผมเข้าใจแล้ว ฉันเป็นคนทำร้ายคุณย่า ผมล่อหมาเข้าบ้าน พี่ ขอสายเท่าแก่ใต้หน่อย ผู้บังคับการ ผมคือหลิงหาน ผมมีเรื่องสำคัญจะรายงานคุณ วินมู่จือและพ่อของเขาคือคนพรรคคอมมิวนิสต์
หัวหน้าครับ สถานีวิทยุนี้เพิ่งจะเริ่มใช้งานได้ไม่นาน ช่วงเวลารายงานสั้น ฝีมือของคนส่งโทรเลขก็ไม่เร็ว ตอนนี้ผมยังไม่เข้าใจกฎการรายงานที่สมบูรณ์ของเขา จับตาดูให้ดี ตรวจสอบอย่างใกล้ชิด ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี้ มีสถานีวิทยุแปลกหน้าโผล่มา ไม่ใช่เรื่องดีอะไร ได้ครับ อ้ายเมิ่งอิง คุณซักผ้าไปเท่าไหร่เนี่ย ตากไว้ทั้งลานเลย ซักตอนเช้าแล้วตอนเย็นไม่ซัก ยังไงงานก็ต้องทำอยู่ดี ผมว่านะเมิ่งอิง วันนี้คุณขยันขนาดนี้ มีเรื่องดีอะไรหรือเปล่า ฉันเก็บเงินได้ จริงเหรอ เก็บได้เท่าไหร่ ฉันบอกคุณไม่ได้ ถ้าฉันบอกคุณแล้วก็ คุณต้องให้ฉันคืนหมดแน่ นี่เมิ่งอิง ตอนนี้สภาพสังคมไม่ดี คนที่ทำเงินหายจะร้อนใจขนาดไหนกันน่ะ ฉันล้อคุณเล่นนะฉันจะโชคดีขนาดนั้นได้ยังไง ยังจะเก็บเงินอีก เงินของฉันไม่หายก็ดีแล้ว เฮ้อ เราทางคุณหิวไหมฉันจะไปทำกับข้าวให้คุณ นี่ ผมไม่หิว ผมไม่หิว ผมกินข้างนอกมาแล้ว คุณนั่งสิคือว่าผมเหนื่อยมาก ผมนอนก่อนนะ เอ๊ะ นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน เราถัง เรามาคุยกันหน่อยเถอะ เอ้ย มีอะไรค่อยคุยกันพรุ่งนี้เถอะนะ วันนี้ผมเหนื่อยมากจริงๆเนะ่ะคุณก็ไม่ต้องทำแล้ว รีบนอนเถอะนะอ่ะจริงสิ วันนี้คุณนายรองไปหาผมที่สำนักงาน พูดอะไรแปลกๆอย่างหนึ่งเขาบอกว่า เขากับผมลงเรือลำเดียวกัน มันหมายความว่าอะไร เมิ่งอิง ไม่ใช่ว่าลับหลังผมคุณกับคุณนายรอง จะทำเรื่องที่น่าละอายใจหรอกนะ ทำไมคุณพูดไม่น่าฟังแบบนี้ ฉันเป็นภรรยาคุณนะ อย่าใช้วิธีนักโทษมาจัดการฉันสิ คือแบบนี้ ครั้งเนี้ยคุณนายรองก่อเรื่องไม่เล็กเลยจริงๆ คุณอย่าเข้าไปยุ่งเด็ดขาด เรื่องนี้ผมช่วยเขาไม่ได้จริงๆ ถ้าผมดึงดันผมจะถูกลากเข้าไปเกี่ยวข้องแน่ คุณวางใจเถอะ ไม่ว่ายังไง ฉันจะไม่ให้เขาลากคุณมาเกี่ยวข้องแน่ รีบนอนเถอะนะ ผมเข้านอนก่อน อย่าตาต้องคุณย่าฉัน อย่าตาต้องคุณย่าฉัน อย่า ชายใหญ่ตั้งสติหน่อยครับผมเองก็คือเสี่ยวเต้า คุณชายใหญ่ คุณชายใหญ่ ผมคือเสี่ยวเต้า คุณหลับไปสักพักแล้ว ตอนนี้รู้สึกเป็นไงบ้างครับ ตัวตนของหมีหลานไม่ได้ธรรมดาขนาดนั้น เป็นไม่ได้มากว่าเขาจะเป็นฆาตกรที่ฆ่าคุณย่าของนาย ผมก็อยากให้ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องจริง ผมไม่มีเหตุผลที่ต้องใส่ร้ายหมีหลานเลย คุณชายใหญ่คุณจะไปไหน จะไปฆ่า คุณ เขา ชายใหญ่ คุณไปไม่ได้นะครับฮะโอ้คุณชายร้อง พี่ หลีกไป ฉันจะฆ่าเขาล้างแค้นให้คุณย่า คุณชายใหญ่ หลีกไป คุณชายใหญ่ พี่คิดว่าผมไม่อยากฆ่าคนเหรอ ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา แล้วมันเมื่อไหรล่ะ ฮะ ต้องรอจะถึงเมื่อไหรพ่อตายแล้วนายก็ให้ฉันรอ ตอนนี้คุณย่าตายแล้วอย่าให้ฉันต้องรออีกเหรอ ฮะ ไม่รอได้ ฉันรอไม่ได้ ฉันจะไปล้างแค้นให้คุณย่า
หลีกไปหลีกไป พี่ อย่าแตะต้องฉัน พี่ อย่าแตะต้องฉัน พี่ อย่าแตะต้องฉัน พี่เป็นแบบนี้แล้วคุณย่าต้องไม่ให้อภัยแน่ฮะพี่ พี่ลุกขึ้น ลูกผู้ชายต้องลุกขึ้นมา ถ้าพ่อแม่กับคุณย่าโกรธฉัน ฉันก็จะขอร้องพวกเขา ขอร้องจนกว่าพวกเขาจะยกโทษให้ฉัน ฉันจะต้องแก้แค้นให้คุณย่าอย่างแน่นอน พี่ ผมเข้าไปหน่วยข่าวกรอง เพื่อไปหาคุณอู๋ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง เป็นการตัดสินใจของคุณย่า คุณย่า คุณย่าเป็นคนตัดสินใจเหรอ ตอนนั้นคุณย่าเพิ่งสูญเสียลูกชายไป คุณย่ารู้ว่าที่นั่นอันตรายมาก แต่คุณย่ากลับยอมให้ผมไป เพราะคุณย่ารู้ว่า อะไรสำคัญกว่า ฉันไม่สน ฉันไม่สน ฉันแค่อยากแก้แค้นให้คุณย่า ฉันแค่อยากแก้แค้นให้คุณย่าจริง พี่ แต่ความปรารถนาที่แท้จริงของคุณย่าคืออะไร คุณย่าเลี้ยงพี่มาตั้งแต่เด็ก คุณย่าต้องการอะไรพี่ไม่รู้เหรอ พี่คิดว่าผมไม่อยากแก้แค้นเหรอ ผมแทบอยากจะสับเขาเป็นชิ้นๆ แต่พอพวกเราแก้แค้นแล้วหลังจากนั้นล่ะ คุณย่าจะยกโทษให้พวกเราไหม ผมรู้ว่าพี่ผ่านด่านพวกนั้นไม่ได้ พี่คิดว่าพี่ทำให้คุณย่าตาย ก็เพราะว่าพวกเราทุกคนมีความผิด ถึงยิ่งต้องคิดหาวิธีแก้ไขไงล่ะ พี่ฆ่ามีหลาน คุณอู๋จะได้อยู่อย่างเงียบๆ ถึงตอนนั้น คนญี่ปุ่นจะต้องวางแผนรบขึ้นมาใหม่แน่ และตอนนั้น โอกาสที่เราจะรักษาฉางซาไว้ได้ก็จะเลือนรางมาก รักษาฉางซาไม่ได้ ภายในของพวกเรายังมีระเบิดเวลาฝังไว้1 ลูก ผลที่ตามมาแบบนี้พี่รับผิดชอบไว้เหรอ ๆ ฉันคิดถึงคุณย่าจริงๆ ฉันคิดถึงคุณย่า ฉันคิดถึงคุณย่า คุณชายรอง คุณชายใหญ่เป็นยังไงบ้างครับ ดีขึ้นมากแล้ว จะต้องเฝ้าเขาโดยไม่ห่างแม้แต่ก้าวเดียว ห้ามให้เขาออกจากสายตาของนายเด็ดขาด ได้ครับ งั้นผมเข้าไปก่อนนะครับ ที่ฉันต้องการไม่ใช่แค่คนตาย2 คน ฉันอยากให้ทุกคนรู้ว่า คุณนายใหญ่ตายด้วยมือของแก๊งตระกูลไป ตอนนี้ฉันไม่เห็นผลลัพธ์แบบนี้ อธิบายมา
คุณคูโด เวลากระชั้นชิดเกินไป หน่วยข่าวกรองกับกรมตำรวจก็ตอบสนองได้เร็ว ผมไม่สามารถจัดการรายละเอียดทั้งหมดภายใต้สายตาของพวกเขาได้ ผมแนะนำว่า เรื่องนี้จบลงเพียงเท่านี้เถอะนะ อย่าสร้างปัญหาเพิ่มอีกเลย คุณนายใหญ่ตระกูลหวินเป็นคนดังของฉางซา มีคนที่สนใจคดีนี้มากเกินไป หลังจากที่หน่วยข่าวกรองเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ไม่เหลือพื้นที่ให้เราใช้กลอุบายอีก ถอยหลัง19ถึงแม้ว่าจะมีช่องโหว่หวินหงเซินหวินหงฉีล่ะ พวกเขา2 พี่น้อง ไม่ยอมรามือง่ายๆแน่ ผมสามารถคาดการณ์ผลลัพธ์ที่ไม่ค่อยดีได้ คุณ ผม แก๊งตระกูลไปจะถูกสอบสวนอย่างละเอียด ถึงตอนนั้นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับผม มันจะถูกเปิดเผยแน่ ดังนั้น ไม่ทำอะไรเลย ถึงจะไม่ทิ้งจุดอ่อนเอาไว้ มีเพียงแบบนี้ ถึงจะปลอดภัยที่สุด แล้วคุณนายรองคุณจะจัดการยังไง ผมคิดว่าให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไปเถอะ บางทีเขาอาจจะรู้เรื่องบางอย่างของผม แต่เขาน่าจะรู้ดีมากว่าผลลัพธ์ที่ทรยศผมคืออะไร ดังนั้น เขาจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น ที่จริงตอนนี้เป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแล้ว หน่วยข่าวกรองทหารไม่ได้สงสัยคุณ ถ้าพวกเราโชคดี ผ่านไปสักพักข่าวก็เบาบางลง พวกเราค่อยคิดหาวิธีอื่นกัน ไม่แน่ว่าอาจทำให้เรื่องทั้งหมดสำเร็จไปด้วยดี แล้วรถลากล่ะ ผมจัดการเรียบร้อยแล้ว ถ้าเขาเป็นแค่นางพยาบาลธรรมดา จะมีปืนได้ยังไง ปืนกระบอกนี้กับที่เก็บลึกลับนี้ อย่างน้อยก็พิสูจน์ได้ว่า ตัวตนของหมีหลานไม่ธรรมดา